สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในช่วงสปอร์ตไลท์นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนั่นเองกับที่ศูนย์ฝึกแห่งใหม่ของสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยนะครับและตอนนี้เขาก็ใช้การจัดการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับในครั้งนี้เราจะไปดูกันครับว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้นั้นทางสมาคมได้สร้างไว้เพื่ออะไรมีจุดประสงค์อะไรครับโดยเราจะได้นาวาเอกภูลาภทัตตะทองคำรองเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยจะมาแนะนำศูนย์ฝึกเรือพายแห่งใหม่นี้ท่านผู้ชมรับชมกันครับครับก็ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายแห่งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเรือนะครับในการใช้พื้นที่ของกองทัพเรือในการก่อสร้างนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในการก่อสร้างนะครับอาคารก็ประกอบด้วยอาคารที่พักนักกีฬาแล้วก็โรงเก็บเรือนะครับซึ่งที่แห่งนี้นะครับชั้น2ชั้น3จะเป็นที่พักนักกีฬานะครับแล้วก็ชั้นล่างจะเป็นโรงเก็บเรือแล้วก็ห้องยิมของนักกีฬานะครับแล้วก็จะมีฟินิชทาวเวอร์นะครับซึ่งจะเป็นจุดในการตัดสินนะครับจุดในการตัดสินที่เป็นที่กรรมการใช้ในการตัดสินครับแล้วก็เป็นอัศจรรย์นะครับที่ใช้สำหรับคนดูนะครับซึ่งตอนนี้เฟส2ที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็จะเป็นในส่วนของโรงอาหารนะครับแล้วก็ถนนหนทางแล้วก็ลานจอดรถนะครับแล้วก็จะมีเฟส3ซึ่งจะใช้งบมาจากงบบูรณาการของจังหวัดระยองครับในการก่อสร้างสนามเรือพายเรือสลาลอมนะครับก็ถ้าทั้งหมดสมบูรณ์แล้วนะครับก็ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายลักษณะแห่งนี้ก็จะเป็นที่หลักนะครับในการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติของสมาคมกีฬาเรือพายต่อไปครับก็ตอนนี้ก็ 80% แล้วครับตอนนี้ก็เห็นว่าเรากำลังขุดเพิ่มให้ระยะเนี่ยประมาณ2กิโลครึ่งนะครับเพื่อรองรับการแข่งขันเรือกันเชียงซึ่งใช้ระยะทางในการแข่งขันเนี่ย2กิโลครับส่วนเรือแคนูคายักกับเรือยาวมังกรเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นสนามที่ได้รับมาตรฐานครับครับก็ศูนย์ฝึกแห่งนี้ก็จะเป็นที่รวมของไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนต่างชาตินะครับผู้ฝึกสอนที่มีเทคนิคสูงครับเพื่อรองรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาเรือพายของประเทศไทยนะครับรวมทั้งผู้ฝึกสอนของชมรมต่างๆที่สังกัดในสมาคมกีฬาเรือพายประเทศไทยด้วยนะครับเพื่อมารับการอบรมแล้วก็กลับไปถ่ายทอดให้กับนักกีฬาเพื่อพัฒนากีฬาเรือพายของประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปครับถือว่ามาตรฐานการจัดการแข่งขันของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับในการต้อนรับนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องที่พักนะครับแล้วก็เรื่องสนามแข่งขันถือว่ามีความพร้อมมากกว่าหลายๆประเทศในเอเชียครับอันนี้เป็นศูนย์ฝึกแห่งแรกของสมาคมกีฬาเรือพายนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันใหม่นะครับที่ผู้ใหญ่ในประเทศไทยนะครับให้เห็นความสำคัญของกีฬาเรือพายนะครับแล้วก็ได้ทำการให้งบประมาณให้สนับสนุนพื้นที่นะครับในการก่อสร้างซึ่งถือว่าต่อไปเนี่ยกีฬาเรือพายของประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะมีการพัฒนาขึ้นอย่างมากมายครับซึ่งณตอนนี้ทางศูนย์ฝึกเรือพายแห่งประเทศไทยนั้นกำลังถูกใช้ให้เป็นสังเวียนในการดวลศึกชิงแชมป์เอเชียอยู่โดยมีทั้งหมด23ชาตินำมาโดยมหาอำนาจแห่งวงการเรือพายอย่างจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้โดยการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่8ณศูนย์ฝึกเรือพายอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือศูนย์ฝึกแห่งใหม่ของสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับและแน่นอนครับว่าการพัฒนาศูนย์ฝึกนี้อนาคตจะพัฒนานักกีฬาของไทยเราให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับมาตรฐานที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ในช่วงสปอตไลท์นั้นหมดเวลาแล้วครับติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ